ายฟ้าไหนถ่ายจู้สิสายฟ้าครับถ่ายรูปน้องแล้วถ่ายรูปน้องหน่อยยิ้มหวานแล้วพายุยิ้มหวานเลยครับอ๋อจู้โอเคเดี๋ยวนี้สายฟ้าได้ปีนกฎใหม่นะได้ปีนถึงนู่นนะต้องระวังนะเพราะเคยครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะทำสายฟ้าได้ยินยายพูดไหมสายฟ้ามันไม่ปีนแล้วนะพอแล้วใจไหมตกลงมาแล้วไม่ไหวนะมันแตกนะพอเราพูดมันวิ่งโดสายฟ้าไปถ่ายรูปจู้ก่อนเร็วจู้อยู่ไหนจู้มามิบอกให้ถ่ายรูปจู้ไงไหนจู้กล้องพี่สายฟ้าอยู่ไหนครับกล้องพี่สายฟ้าอยู่ไหนโอเคถ่ายน้องกับจู้สิถ่ายน้องกับจู้จู้ไหนจะถ่ายเซลฟี่เหรออ๋อเซลฟี่ไหนถ่ายสิถ่ายยังไงอ๋อเซลฟี่เหรออ๋อเซลฟี่ถ่ายน้องโอ้ยผิดฝั่งมันอะน้องยิ้มหวานให้หน่อยเดี๋ยวพี่ถ่ายอยู่นี่ดูพี่โอ๊ยนี่ไงพี่สายฟ้าถ่ายเราแล้วพี่สายฟ้าถ่ายเราแล้ว